เราถึงข้อ 5 ก่อนนะครับพร้อมกันนะครับมีชายคนหนึ่งในแผ่นดินถูกชื่อโยกชายคนนั้นเป็นคนดีรอบคอบและเที่ยงธรรมเป็นผู้เกรงกลัวพระเจ้าและหันเสียจากความชั่วร้ายถ้ามีบุตรชาย7 คนและบุตรหญิง3 คนส่วนสัตว์เลี้ยงของท่านมีแกะ7,000 ตัวปู3,000 ตัวและขยอ500 คู่และปลาตัวหมด500 ตัวร่วมใจกันอธิษฐานครับข้าแต่พระเจ้าสูงสุดเราขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ที่พระองค์ทรงประทานโอกาสและเวลาให้กับพวกเราประทานพื้นดินที่แห้งให้กับพวกเราประทานคริสตจักรที่เราจะยังนมัสการได้ในขณะที่พี่น้องเราหลายคนไม่สามารถจะนมัสการพระองค์ในที่เดิมที่เขาเคยอยู่ได้เราขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ที่เราจะมีพระวจนะของพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานให้มานานแล้วที่เราจะได้มาศึกษาอีกครั้งหนึ่งจะทราบถึงพระพรและทราบถึงน้ำพระทัยของพระองค์ในเวลานี้ขอฝากไว้ในพระของพระองค์ขอพระองค์ทรงเป็นผู้ตรัสสอนในจิตใจของเราทุกคนดูขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าวันนี้ผมอยากจะมาสนใจพวกเราในเรื่องของการก้าวผ่านความสูญเสียครับพี่น้องเราหลายคนเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วนะครับโรงพยาบาลที่ผมอยู่นั้นเดิมเนี่ยตั้งแต่วันที่7 ตุลาคมเนี่ยโรงพยาบาลเราเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่รับคนที่ประสบภัยนะครับโรงพยาบาลอื่นที่น้ำท่วมก็จะส่งมาที่ราชวิถีแล้วราชวิถีจะส่งไปยังที่อื่นหรือถ้าเกิดส่งไม่ได้เรารับเองนะครับแต่ขณะนี้ที่โรงพยาบาลราชวิถีกำลังจะเป็นผู้ประสบภัยบ้างแล้วเหมือนกันนะครับก็กำลังหาที่ส่งต่อนี่เราก็ส่งไปที่หัวหินส่งไปที่บ้านโป่งส่งไปหลายที่ทีเดียวราชบุรีด้วยนะครับนั้นก็พี่น้องเราหลายคนก็เป็นอย่างเช่นเดียวกันใช่ไหมครับที่แล้วมีการแจกไข่เค็มใช่ไหมครับของชมเขาเรียกว่าของแห้งนะครับให้กับพี่น้องเราอาทิตย์นี้สงสัยต้องแจกเพิ่มนะครับเพราะว่าพี่น้องเราหลายคนก็กำลังเป็นผู้ประสบภัยต่อมาครับการที่เกิดมีน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยเขาประมาณกันว่านะครับว่าเกิดน้ำท่วมทั้งหมดเนี่ย64 จังหวัดแล้วนะครับแล้วก็มีผู้คนที่เดือดร้อนเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่า2,800,000 คนไม่ใช่เราคนเดียวนะไม่ใช่เรากลุ่มเดียวแต่ว่า64 จังหวัดนะไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพมหานครด้วยนะครับหลายคนต้องพัดถิ่นนะครับต้องออกจากบ้านนะครับแล้วก็ไม่ใช่พายเรือปิกนิกนะครับแต่ว่าเต็มไปด้วยขยะไปหมดเลยนะครับถ้าตรงนี้มืดสักนิดหนึ่งก็จะเห็นชัดนะครับว่ามีขยะลอยมาด้วยนะครับซึ่งดูแล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่สนุกสนานเลยนะครับบางวันบางคืนบางแห่งก็อาจจะมีการตัดไฟนะก็ต้องใช้ไฟที่ใช้จากแบตเตอรี่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้มีแสงสว่างได้นะซึ่งเขาบอกว่าทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยประเมินว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยนิคมอุตสาหกรรมบางชันนะกับลาดกระบังโดนไปด้วยนะครับรวมแล้วเนี่ยความเสียหายจะมูลค่าถึง450,000 ล้านบาท450,000 ล้านบาททีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความสูญเสียที่ค่อนข้างจะมหาศาลไม่ใช่เฉพาะคนบางคนนั่นเองแต่ว่าทั้งประเทศเลยสูญเสียนะครับในเรื่องความสูญเสียนั้นเนี่ยในพระคัมภีร์ได้พูดถึงคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าโยบโยบนี่เป็นคนร่ำรวยมากนะแต่เขาก็เกิดการสูญเสียเกิดขึ้นนะซึ่งการสูญเสียครั้งนี้เนี่ยเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับชีวิตของเขานะครับผมอยากจะนำเสนอสั้นๆนะครับแต่ว่าเพื่อให้ได้ใจความผมก็อยากจะนำเป็นลักษณะเป็นการ์ตูนอีกนะครับก็เป็นตุ๊กตานะครับมาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า testament.com นะนี่เป็นครอบครัวของโยบนะครับนะถ้าเราเห็นภาพนี้เราจะรู้สึกว่าโยบนี่เป็นครอบครัวใหญ่นะมี
ผู้ชาย7ผู้หญิง5นะ7 บวก 5ก็12นะแล้วก็ตัวเขาเองนะเขาเป็นคนร่ำรวยนะแล้วนอกจากร่ำรวยแล้วเนี่ยในพระคัมภีร์ได้เขียนว่าเขาเป็นคนดีรอบคอบและเที่ยงธรรมนะครับเป็นคนที่เกรงกลัวพระเจ้าและหันเสียจากความชั่วร้ายนะคนอย่างนี้เนี่ยไม่น่าจะต้องมาประสบภัยเลยใช่ไหมครับเขามีสัตว์เลี้ยงมีแกะ 7,000 ตัวนะครับเมื่อเช้านี้ในชาลวีผมบอกว่าที่บ้านผมเนี่ยมีสุนัข3 ตัวนะครับแล้วก็มีคนเอามาฝากเลี้ยงหนึ่งเนี่ยหนีน้ำท่วมก็เป็น4 ตัวแต่ถ้าเกิดเป็น 7,000 ตัวนี่ผมเลี้ยงไม่ไหวแน่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแกะ 7,000 ตัวของโยบเนี่ยเยอะนะครับเยอะนอกจากแกะแล้วเนี่ยยังมีอูฐอีก 3,000 ตัวนะแล้วก็ยังมีวัวอีก500 คู่500 คู่ก็คือ 1,000 แล้วก็ลาตัวเมียอีก500 ตัวนะเยอะมากทีเดียวนะครับแล้วเขาก็ยังมีคนใช้อีกมากมายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยโยบเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในบรรดาชาวตะวันออกบางทีเขียนแบบนี้ก็แปลว่าอาจจะมีชาวตะวันตกหรือชาวใต้หรือชาวเหนือผมไม่ทราบแต่ว่าถ้านับในบรรดาตะวันออกแล้วเนี่ยเขารวยที่สุดนะครับและแน่นอนในเรื่องของความชอบธรรมเนี่ยก็จะเป็นคนที่ดีที่สุดในภาคตะวันออกเช่นเดียวกันแต่อาจจะไม่ใช่ทั้งโลกนี้ครับในข้อ 6 จะเริ่มพูดถึงสิ่งลึกลับนะซึ่งจริงๆแล้วโยบไม่ทราบนะแต่ว่าเราได้เปรียบเราอ่านแล้วเราทราบนะก็คือว่าเหตุการณ์บนสวรรค์ครับเหตุการณ์บนสวรรค์เนี่ยเขาบอกว่าบรรดาทูตสวรรค์ก็มารวมกันนะครับแล้วเข้ามารายงานตัวต่อพระเจ้าแล้วซาตานก็อยู่ในหมู่เขาด้วยแล้วพระเจ้าก็ถามซาตานว่าเจ้ามาจากไหนซาตานก็ทูลตอบว่าจากไปมาอยู่บนแผ่นดินโลกและจากเดินขึ้นเดินลงบนนั้นนี่แสดงว่าซาตานเองก็ไปมาอยู่นี่แหละนะครับแล้วพระเจ้าก็นำซาตานไปคุยถึงเขาเรียกว่าอภิปรายถึงคนคนหนึ่งนะที่ชื่อว่าโยบเขาบอกว่าเจ้าได้ไตร่ตรองดูโยบผู้รับใช้ของเราหรือไม่ว่าที่ในแผ่นดินโลกนี้ไม่มีใครเหมือนเขาเป็นคนดีรอบคอบและเที่ยงธรรมเกรงกลัวพระเจ้าและหันเสียจากความชั่วร้ายกำลังพูดกันถึงคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าโยบนะแล้วซาตานก็บอกว่าโอ้โยบเหรอยำเกรงพระเจ้าเปล่าๆแล้วไม่หรอกเขายำเกรงพระเจ้าเพราะว่าเขามีสารพัดทุกสิ่งที่พระเจ้าอวยพรเขาเขาถึงยำเกรงพระเจ้าลองพระเจ้าตัดสิ่งเหล่านี้ไปสิดูสิเดี๋ยวเขาแช่งด่าพระเจ้าถึงโยบบทที่1 ข้อ 11นะครับซาตานก็บอกว่าขอยื่นพระหัตถ์เถิดและแตะต้องสิ่งของทั้งสิ้นที่เขามีอยู่และเขาจะแช่งพระองค์ต่อพระพระองค์นี่ก็เหมือนกับเป็นการท้าทายกันแล้วนะพระเจ้าก็บอกว่าดูเถิดบรรดาสิ่งของที่เขามีอยู่ก็อยู่ในอำนาจของเจ้าเพียงแต่อย่ายื่นมือแตะต้องตัวเขาเท่านั้นพระเจ้าให้ทำลายหมดเลยยกเว้นอย่าให้เขาเป็นอะไรนะสิ่งของที่มีอยู่แล้วก็บินแล้วออกแน่นอนแล้วโยบก็และซาตานก็ออกไปจากพระพักพระเจ้าในขณะนั้นนะครับบุตรชายบุตรหญิงของท่านก็กำลังรับประทานอาหารและดื่มน้ำองุ่นในเรือนของพี่ชายผมก็เกิดอะไรขึ้นครับก็มีผู้สื่อสารมาหาโยบแล้วเรียนท่านว่าวัวกำลังไถนาอยู่ลาก็กำลังกินหญ้าอยู่ที่ข้างๆและอยู่ๆก็มีคนเสบามาโจมตีเอามันไปและฆ่าคนใช้เสียด้วยดาบและข้าพเจ้าผู้เดียวได้หนีรอดมาเรียนท่านก็ถือเป็นข่าวร้ายนะครับและข่าวร้ายเนี่ยไม่ใช่มาข่าวเดียวมาหลายเรื่องทีเดียวในขณะที่ท่านกำลังพูดอยู่นะครับก็มีคนหนึ่งมาเรียนท่านว่าเพลิงของพระเจ้าตกลงมาจากฟ้าสวรรค์ไม่แกะและคนใช้และเผาผลาญเสียหมดเหลือข้าพเจ้าผู้เดียวที่หนีรอดมาเรียนท่านได้ข่าวที่2ข่าวร้ายมาแล้วในขณะที่เขากำลังพูดอยู่ครับในข้อ 17ก็บอกว่าแล้วก็มีอีกคนหนึ่งมาเรียนท่านว่าชาวเคลเดียจัดเป็น3 กองทำการปล้นเอาอูฐไปนี่อูฐหายไปแล้วและฆ่าคนใช้เสียด้วยดาบเมื่อกี้บอกมีคนใช้มากมายใช่ไหมก็ฆ่าคนใช้เสียด้วยดาบข้าพเจ้าผู้เดียวได้หนีรอดมาเรียนท่านวันเดียวข่าวร้าย3 อย่างมีต่อในขณะที่กำลังพูดอยู่ก็มีอีกคนหนึ่งมาเรียนท่านว่าคราวนี้หนักเลยนะครับบุตรชายหญิงของท่านกำลังรับประทานและดื่มน้ำองุ่นอยู่ในเรือนของพี่ชายหัวปีของเขาแล้วดูเถิดอยู่ๆก็มีพายุใหญ่ข้ามถิ่นทุรกันดารมากระทบเรือนทั้ง4 มุมและเรือนท่านก็พังทับคนหนุ่มและเขาก็ตายลูกตายนะ12 คนหรือเปล่าข้าพเจ้าผู้เดียวได้หนีรอดมาเรียนท่านหมดแล้วครับนี่จะเหลืออะไรครับชีวิตนี้โยบก็ลุกขึ้นในข้อ 20นะครับฉีกเสื้อคลุมและของเขาแล้วก็โกนศีรษะกราบลงถึงดินทำอะไรครับ
แช่งด่าพระเจ้าเหรอไม่กราบลงพื้นดินนมัสการโอ้เป็นไปได้ยังไงข่าวร้ายทีเดียวมาวันเดียวพร้อมๆกันโอเคเขาเสียใจแน่เขาฉีกเสื้อผ้าเขาโกนหัวแต่แทนที่เขาจะบ่นว่าพระเจ้าเขากราบลงนมัสการพระเจ้าพี่น้องครับนี่เป็นบทเรียนที่หนึ่งเลยครับในภาวะที่เราพบกับความสูญเสียโยบกราบลงนมัสการพระเจ้าแล้วโยบพูดว่าไงครับข้อ20 ข้าพเจ้ามาจากทางมารดาของข้าพเจ้าตัวเปล่าและข้าพเจ้าจะกลับไปตัวเปล่าพระเยโฮวาห์ทรงประทานและพระเยโฮวาห์ทรงเอาไปเสียนี่คือเหตุผลของโยบครับเขาบอกเขาเกิดมาก็ตัวเปล่าพระเจ้าเอาไปพระเจ้าให้มาพระเจ้าก็เอาไปและประโยคที่ปิดท้ายตรงนี้คือสาธุการแด่พระนามของพระเยโฮวาห์ครับและในเหตุการณ์นี้โยบก็ไม่ได้ทำบาปหรือกล่าวโทษพระเจ้าอย่างโง่เขลาเลยสอบผ่านครับบทเรียนที่ 1นี่เขาเรียกว่าจัดหนักครับสามด้านจัดหนักครับต่อมาในบทที่ 2ครับโยบบทที่ 2มาแล้วอยู่มาอีกวันหนึ่งเมื่อบุตรชายทั้งหลายของพระเจ้ามารายงานตัวต่อพระเยโฮวาห์ซาตานก็มาอยู่ในหมู่เขาเพื่อรายงานตัวต่อพระพักพระเยโฮวาห์ด้วยและพระเยโฮวาห์ก็ตรัสกับซาตานว่าเจ้าได้ไตร่ตรองดูโยบผู้รับใช้ของเราหรือไม่ว่าบนแผ่นดินโลกไม่มีใครเหมือนเขาเป็นคนดีรอบคอบและเที่ยงธรรมเกรงกลัวพระเจ้าและหันเสียจากความชั่วร้ายเขายังยึดมั่นในความซื่อสัตย์ของเขาอยู่ถึงแม้เจ้าชวนเราให้ต่อสู้กับเขาเพื่อทำลายเขาโดยไม่มีเหตุซาตานก็พูดใหม่ครับว่าขอพระองค์ทรงเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์แต่ต้องกระดูกและเนื้อของเขาและเขาจะแช่งพระองค์ต่อพระพักตร์พระองค์หนักขึ้นอีกนะครับเริ่มต้นเนี่ยสิ่งของเขาเสียหายหมดคราวนี้จะแตะต้องตัวละจะให้เป็นฝีแล้วพระเจ้ายอมไหมและพระเยโฮวาห์ตรัสกับซาตานว่าดูเถิดเขาอยู่ในมือของเจ้าจงไว้ชีวิตของเขาเท่านั้นคือให้แตะต้องตัวได้ให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บได้แต่ห้ามเอาชีวิตเขาชีวิตเป็นของพระเจ้าซาตานก็ไปแล้วครับคราวนี้อันนี้จัดเต็มครับจัดเต็มนะซาตานจะออกไปเพื่อพระพักพระเจ้านะครับแล้วก็ได้ให้โยบเป็นสีร้ายตั้งแต่ฝ่าเท้าจนถึงกระหม่อมศีรษะก็เป็นฝีเป็นอะไรไม่ทราบทั้งตัวเลยนะแล้วท่านก็เอาชิ้นหม้อแตกขูดตัวของท่านและนั่งอยู่ในกองขี้เถ้าอันนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างจะทรมานมากนะครับโยบบทที่2ข้อ 9ครับภรรยาซึ่งยังอยู่นะครับก็มาเยาะเย้ยนะครับภรรยาโยบเยาะเย้ยท่านแล้วภรรยาท่านเรียนว่าท่านยังจะยึดมั่นในความซื่อสัตย์ของท่านอีกหรือจงแช่งพระเจ้าและตายเถิดภรรยาคู่ชีวิตนะครับคู่คิดนะคู่คิดช่วยคิดให้นะครับว่าไม่ต้องซื่อแล้วนะแช่งด่าพระเจ้าแล้วไปตายได้เลยนะโอ้ลำบากครับโยบว่าไงครับข้อ10แต่ท่านตอบนางว่าเธอพูดจาอย่างหญิงโฉดจะพึงพูดอะไรกันเราจะรับสิ่งดีจากพระหัตถ์ของพระเจ้าและจะไม่รับของชั่วบ้างหรือในเหตุการณ์ทั้งหมดโยบก็ไม่ได้กระทำบาปด้วยริมฝีปากของเขาสอบผ่านครับอันนี้เป็นเคสครั้งที่2สอบผ่านนะครับต่อมาก็มีเพื่อนครับเพื่อน3คนเดินทางมาปลอบไม่ทราบมาปลอบหรือว่ามาทำอะไรไม่รู้นะในข้อ11ครับเมื่อสหายทั้ง3ของโยบได้ยินถึงภัยพิบัติทั้งสิ้นที่ได้เกิดขึ้นกับท่านต่างก็มาจากที่ของตนนะครับคือเอลิฟัสบิลดัดโสฟาเขาได้นัดมาพร้อมกันเพื่อร่วมทุกข์กับท่านและเขาลงใจท่านอะไรครับตอนนี้เป็นบทภาษาอังกฤษนะครับผมจะไม่อ่านละเอาเป็นว่าเขาก็ได้มาหนุนใจนะครับหนุนใจแล้วก็พูดอะไรต่างๆซึ่งก็มีการตอบโต้กันมากมายนะครับเดี๋ยวเราเข้าลงไปในรายละเอียดนะครับแต่ปรากฏว่าโยบก็ตอบโต้เขานะครับว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นนี้ว่าอะไรเนื่องจากว่าบรรดาเพื่อนๆเนี่ยเขาเข้าใจว่าที่โยบเจอภัยพิบัติเนี่ยก็เพราะว่าโยบทำบาปต่อพระเจ้าต้องมีบาปอะไรสักอย่างหนึ่งแน่เลยนะซ่อนเอาไว้สารภาพซะนะโยบบอกฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำนี่ก็มีนะต้องมีอย่างหนึ่งนะอธิษฐานซะถ้าเป็นฉันสารภาพไปแล้วแล้วที่ลูกตายก็เพราะเธอทำบาปละนะโอ้โหโยบฟังแล้วไม่ไหวนะครับเจอแบบนี้นะครับในที่สุดพระเจ้าเป็นผู้ตัดสินครับพระเจ้ามาพูดกับโยบเองแล้วพระเจ้าก็บอกกับเพื่อนด้วยว่าเจ้าไม่ถูกพูดนี้ไม่ถูกนะครับ
อันนี้คือเรื่องราวทั้งหมดและโยบเองก็ได้เรียนรู้ว่าในบทที่42นะครับบอกว่าข้าพระองค์ทราบแล้วว่าพระองค์ทรงกระทำทุกสิ่งได้และพระประสงค์ของพระองค์จะไม่ตกปูไปเลยนี่คือยอมรับในพระประสงค์ของเจ้าแต่หลังจากนั้นนะครับโยบ42ข้อ10พระเยโฮวาห์ก็ทรงให้โยบกลับคืนสู่สภาพดีเมื่อท่านอธิษฐานเผื่อสหายของท่านและพระเยโฮวาห์ทรงประทานให้โยบมีมากขึ้นเป็น2 เท่าของที่มีอยู่ก่อนถ้าเราอ่านทั้งหมดนะครับเราจะรู้ว่าบรรดาเพื่อน3 คนที่มาหาโยบเนี่ยว่าโยบตลอดเลยตอนแรกก็หนุนใจดีๆครับตอนหลังก็ว่านะโยบก็ต่อสู้บอกไม่ใช่ไม่จริงไม่ใช่อยู่อย่างนั้นนะครับแล้วไม่ใช่ว่าครั้งเดียวว่ากันยาวมากหลายบทมากบทที่42นะครับคิดดูว่ากันกี่บทนะครับแล้วยังมีอีก3-4 บทที่พระเจ้าคุยกับโยบก็เยอะเหมือนกันนะครับงั้นเราไม่มีเวลาอ่านอันนี้มากนะครับพี่น้องในอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยมีเวลาเราค่อยๆอ่านนะครับแต่ว่าสรุปว่าหลังจากเหตุการณ์นี้แล้วทั้งหมดครับโยบเรียนรู้แล้วพระเจ้าก็อวยพรโยบให้กลับคืนสู่สภาพดีบุตรที่หายไปนะครับก็ได้กลับคืนมานะครับเป็นลูกคนใหม่ๆนะครับ7 คนลูกสาวลูกชาย7ลูกสาว3 คนนะแล้วก็บุตรสาวก็สวยซะด้วยบอกว่าในแผ่นดินโลกทั้งสิ้นนี้นะครับไม่มีหญิงใดงดงามเท่าบรรดาบุตรสาวของโยบเลยและนอกจากได้บุตรสาวคือแล้วบุตรสาวแถมให้สวยด้วยนะครับแล้วตัวโยบเองก็อยู่จนแก่เลยครับท่านก็มีชีวิตอยู่อีก140 ปีนะครับได้เห็นบุตรชายของท่านได้เห็นหลานเหลนอีก4 ชั่วอายุคนนี่ก็คือตอนจบของโยบเอาละครับนี่คือทั้งหมดสรุปย่อๆนะครับแต่เราได้บทเรียนอะไรบ้างครับตรงนี้บทเรียนของวันนี้คือเรื่องของการก้าวข้ามความสูญเสียซึ่งหัวข้อทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับคือพูดถึงเบื้องหลังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วก็เพื่อนๆเข้าใจว่าอย่างไรโยบเข้าใจตัวเองว่าอย่างไรและก็ในสุดโยบยอมรับและสุดท้ายรางวัลจากพระเจ้านะครับนี่คือ4 หัวข้ออันที่1บทที่1นะครับบอกว่าโยบเนี่ยเป็นคนชอบธรรมแล้วก็พูดถึงเบื้องหลังว่าเหตุการณ์ทั้งหลายภัยพิบัติทั้งหลายนั้นพระเจ้าและซาตานมีการดิสคัสมีการอภิปรายกันแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นและภัยพิบัติที่ประสบนั้นพระเจ้าทรงอนุญาตและพระองค์ทรงจำกัดความเสียหายไปด้วยจำกัดตอนแรกคือได้หมดยกเว้นแต่ต้องตัวพอครั้งที่2แต่ต้องตัวได้แต่ห้ามเอาชีวิตไปเพราะนั้นเนี่ยพระเจ้าอยู่เหนือภัยพิบัติทุกอย่างพระเจ้าจำกัดภัยพิบัติเอาไว้ว่าเอาแค่ไหนสำหรับใครในขณะเดียวกันคนที่เกี่ยวข้องด้วยก็คือภรรยาของเขาที่บอกว่าให้แช่งด่าพระเจ้าดีกว่าแต่โยบเองก็ไม่ได้ผิดต่อพระเจ้าก็ได้สอนภรรยาหรือเตือนภรรยาว่าถ้าเรารับสิ่งที่ดีจากพระเจ้าแล้วเราก็ควรที่จะรับของไม่ดีบ้างส่วนเพื่อนนั้นที่มาเกี่ยวข้องก็คือเพื่อนที่ตอนแรกๆในพระคัมภีร์ได้บอกว่าเพื่อนก็มานั่งเงียบๆเป็นเพื่อนอยู่7 วันตอนนั่งเงียบๆนี่ดีจังเลยนะครับแต่พอเริ่มเปิดปากพูดเนี่ยรู้สึกว่าลำบากแล้วนะครับเพราะเพื่อนมีอยู่2 กลุ่มนะกลุ่มแรกคือเพื่อนทั้ง3นะเพื่อนทั้ง3นี่ก็ว่าโยบอย่างมากนะครับแล้วตอนหลังก็มีเอลีฮูเพื่อนคนที่4นะเพื่อนคนที่4ก็ให้คำแนะนำที่ดีเหมือนกันนะครับและในที่สุดเนี่ยคนที่จะให้คำตอบก็คือพระเจ้านั่นเองเพื่อนทั้ง3เนี่ยคิดเหมือนกันคือว่าโยบเนี่ยจะต้องทำบาปอะไรสักอย่างตัวอย่างเช่นเอลิฟัสพูดว่าความอาธรรมของท่านใหญ่โตความบาปผิดของท่านก็ไม่มีที่สิ้นสุดเยอะมากเลยแต่นี้แปลว่าบาปหนานะในข้อบทที่22นะครับส่วนบิลดัดเนี่ยพูดหนักนะบิลดัดบอกว่าลูกเธอตายก็ทำบาปลงเข้าไปหนักมากเลยนะครับยกที่8ข้อ4นะครับแล้วยังมีโสฟาอีกนะครับโสฟานี่บอกว่าจงทิ้งบาปชั่วที่อยู่ในมือของท่านสรุปว่า3 คนนี้มองเหมือนกันคือว่าโยบต้องทำบาปทุกอย่างคำถามคือว่าตกลงโยบทำบาปหรือเปล่าหรือโยบเป็นคนชอบทำจริงหรือเปล่าครับตอนนี้เรามาดูฝ่ายโยบแล้วโยบเนี่ยพอโดนหนักเข้ามาครับเขาเริ่มเบื่อชีวิตแล้วพอป่วยโยบรู้สึกว่าเบื่อชีวิตเกิดมาทำไมในโยบบทที่10นะครับบอกว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปละไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปละอยากจะตายในชีวิตจริงของเราเนี่ยมีหลายครั้งเวลาที่เราป่วยมากๆเราอยากจะตายไม่อยากทรมานแล้วก็เบื่อชีวิตจริงๆด้วยว่าไม่อยากจะอยู่อยากฆ่าตัวตายแต่จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเราเนี่ยมีค่ามากเ
เรามักจะไม่รู้ว่าชีวิตเรามีค่าแต่คนอื่นเนี่ยมองเราว่าเรามีค่านะครับในช่วงน้ำท่วมเนี่ยมีคนไข้อยู่หลายคนทีเดียวที่เป็นคนไข้ที่ถ้าพูดถึงสภาพแล้วเนี่ยเหมือนกับไม่มีค่าคือเป็นคนไข้ที่ทำอะไรตัวเองด้วยตัวเองไม่ได้เลยแม้แต่การหายใจก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจลุกก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้อยู่ชีวิตอยู่ได้ก็เพราะการหายใจจากเครื่องช่วยหายใจเท่านั้นเองกินได้โดยท่อหรือสายยางหรือน้ำเกลือเท่านั้นเองคนเหล่านี้เหมือนกับไม่มีค่าแต่พี่น้องครับญาติของเขาบอกกับเขาว่าแม่แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะแม่ในช่วงที่น้ำเราจะท่วมที่โรงพยาบาลผมนั้นได้มีการเตรียมตัวหลายอย่างการเตรียมตัวการป้องกันน้ำท่วมในขณะเดียวกันก็เตรียมตัวที่จะส่งย้ายคนไข้ที่ช่วยตัวเองไม่ได้ย้ายไปยังโรงพยาบาลอื่นที่ปลอดภัยกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาไม่ใช่พฤหัสนี้พฤหัสที่ก่อนนั้นผมได้มีโอกาสได้ติดตามคนไข้ไปที่โรงพยาบาลหัวหินนั่งไปกับเขานะครับไปที่รถพยาบาลคนไข้คนนี้รถพยาบาลของเรานะครับส่งคนไข้ได้ทีละ1 คนเท่านั้นเองเรามีคนไข้ที่ต้องส่งนี่เป็น100 คนไม่รู้จะส่งยังไงถึงจะครบเราเริ่มส่งตั้งแต่เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเริ่มทยอยส่งออกเรื่อยๆนะเขาเรียกว่า export นะ import ไม่ไหวก็ export นะนี่คือคนไข้คนหนึ่งที่ผมนั่งไปกับเขานะครับและนี่คือคนขับนะคนขับก็อารมณ์ดีครับเขาบอกว่าเมื่อคืนตี 4เพิ่งส่งเสร็จคนสุดท้ายนะตอนเช้าส่งอีกแล้วครับก็ไปกับหัวหินนี่แหละครับนี่เราส่งไปที่หัวหินนะแล้วก็มีหมอนั่งไปด้วยอีก2 คนนะครับนั่งข้างหลังหมอขึ้นไปช่วยคนไข้แต่ไม่รู้ว่าหมอได้ช่วยคนไข้ได้แค่ไหนนะครับเพราะว่าหมอเองเมารถครับก็เลยไม่รู้ว่าได้ช่วยคนไข้ได้แค่ไหนนะครับรถคันนี้ครับโฆษณานิดหนึ่งเขาบอกว่าผมนั่งคุยกับคนขับรถนะคนขับรถของโรงพยาบาลเขาเล่าให้ผมฟังว่าถ้าเอกชนนะจากโรงพยาบาลในกรุงเทพเนี่ยไปยังต่างจังหวัดที่หัวหินเนี่ยเขาคิด100,000แต่ราชวิถีเราผมไม่ทราบคิดเท่าไหร่อาจจะฟรีไปซ้ำไปนะแล้วรถที่ผมนั่งเนี่ยต้องขออนุญาตคุยนิดนึงนะรถนี่มันแพงมากเลยนะในเมืองไทยมีรถคันแบบนี้เนี่ยรถเบนซ์แบบนี้นะ2 คันนั่นเองคันหนึ่งที่โรงพยาบาลสงฆ์คันหนึ่งที่ราชวิถีนะรถนี้เป็นรถเบนซ์นะกินน้ำมันมากเลยแล้วก็มันดียังไงฮะคือมันวิ่งเร็วมากเลยนะครับไม่สะเทือนเลยครับนิ่มมากเลยนะรถคันนี้ราคาเท่าไหร่นะ10 ล้านรถคันนี้10 ล้านนะผมมีโอกาสได้นั่งครับรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกดีขึ้นได้นั่งรถคันละ10 ล้านนะครับแต่บอกได้เลยครับว่าชีวิต1 คนนั้นมีค่ามากการที่เอาคนไข้ที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยมีค่าหลายคนบอกว่าฉันอยากตายแต่ญาติเขามองว่ามีค่าโรงพยาบาลเราก็เห็นว่าเขามีค่าลงทุนนะครับส่งด้วยรถอย่างดีเพื่อไปอีกที่หนึ่งที่ปลอดภัยกว่าแล้วเราทำอย่างนี้ทุกวันนึงหลายๆเที่ยวด้วยนะครับโยมนั้นบอกว่าฉันไม่อยากอยู่แล้วฉันอยากตายความคิดแบบนี้ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องในข้อ 13 บทที่ 13 ข้อ 3โยมบอกว่าข้าจะขอสู้คดีของข้ากับพระเจ้าโอ้หนักแล้วเพราะโยมมีความรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมฉันไม่ได้ผิดอะไรแต่ทำไมถึงเกิดภัยพิบัติกับตัวฉันอยากจะสู้คดีอยากจะเจอกับพระเจ้าสักหน่อยโยมยังพูดบอกว่าในข้อ 6ในบทที่ 6 ข้อ 24ข้าผิดตรงไหนข้ายังถูกอยู่ในบทที่ 13บอกว่าข้าไม่ผิดว่ามาเลยผิดตรงไหนอันนี้ผมสรุปนะครับพระบีไม่ได้เขียนว่ามาเลยนะแต่ว่าผมสรุปให้ฟังว่าในบรรดาคำพูดทั้งหลายในบทที่ 13 ข้อ 18 ได้ 23รวมกันแล้วหมายความว่าอย่างนี้พูดมาเลยฉันผิดตรงไหนว่ามาเลยบทที่ 19ขยับไปเรื่อยๆโยกบอกว่า10 ครั้งแล้วนะที่ท่านตำหนิข้าพเจ้านับจำนวนครั้งว่าเพื่อนมาว่ากี่ครั้ง10 ครั้งแล้วนะในข้อ 10 บทที่ 19ครับพูดอีกพระเจ้าเนี่ยทรงปลดศักดิ์ศรีของข้าทรงถอดมงกุฎจากศีรษะของข้าเริ่มเห็นอะไรในโยมไหมครับโยมยังมีศักดิ์ศรียังมีมงกุฎที่เขารู้สึกว่าเขามีไม่มีใครให้มงกุฎเขานะแต่โยมรู้สึกว่าเขามีมงกุฎเขามีศักดิ์ศรีแต่พระเจ้าปลดก็ออกในบทที่ 29ครับโยบบอกว่าข้าเคย
มีคนยกย่องมีความชอบธรรมเคยช่วยคนอื่นและเคยอยู่อย่างกษัตริย์พี่น้องไปอ่านดูได้ครับพูดแบบนี้เลยครับแสดงว่าอะไรครับรวยครับอยู่อย่างสบายครับรู้สึกว่าตัวเองดีครับรู้สึกว่าตัวเองชอบทำและก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะต้องมาเจอกับภัยพิบัติแบบนี้โยกหลุดมาคำหนึ่งครับบทที่30เขาบอกว่าคนอื่นๆสมัยก่อนเนี่ยเยาะเย้ยข้าคือใครที่เยาะเย้ยข้าเนี่ยนะก็คือคนที่อ่อนกว่าข้าอ่อนทั้งวัยวุฒิทั้งคุณวุฒิอ่อนกว่าข้าคนที่ข้าจะเหยียดหยามพ่อเขาได้สักไหมโยกมีความดีบางอย่างลึกๆอยู่ในตัวเขาและนี่คือจุดอ่อนของคนดีครับจุดอ่อนของคนดีคือคิดว่าตัวเองดีหมดเลยดีที่สุดแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเหนือฟ้ายังมีฟ้าพระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นแค่แชมป์ของตะวันออกเท่านั้นเองพระเจ้าต้องการให้เป็นแชมป์โลกนั้นพระเจ้าจึงต้องฝึกให้โยบเจอบทเรียนที่หนักแต่โยบมองพระเจ้าว่าไงครับในข้อ3บทที่30พระองค์กับทรงดุร้ายต่อข้าพระองค์ทรงข่มเหงข้าพระองค์จะทรงให้ข้าลงตายโยบเริ่มมองพระเจ้าในแง่ลบนะและนี่คือความหนักขึ้นเรื่อยๆในบทที่ถัดมาเรื่อยๆผมเรียงตามลำดับบทนะฮะสังเกตว่าความรู้สึกของโยบนั้นหนักมากขึ้นเรื่อยๆกำลังจะสอบไม่ผ่านแล้วครับในบทที่33ต่อไปข้าพเจ้าสะอาดบริสุทธิ์ไม่มีความผิดในข้าพเจ้าเลยนี่นะครับนี่คือสาเหตุในข้อ34ต่อครับข้าพเจ้าเป็นคนชอบธรรมพระองค์ทรงเอาความยุติธรรมที่ควรตกแก่ข้าพเจ้าไปเสียโยบมีความรู้สึกว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรมและเขาควรจะได้รางวัลจากพระเจ้าที่เขาเป็นคนดีแต่พระเจ้าเอาความยุติธรรมออกไปเสียนอกจากดีแล้วครับโยบยังรู้สึกว่าต้องได้รางวัลด้วยเพราะฉะนั้นความบาปแบบนี้เองที่ไม่มีทางกำจัดโดยวิธีปกติได้พระเจ้าจึงต้องใช้วิธีผิดปกติหรือวิธีพิเศษเพื่อสอนโยบและแน่นอนชีวิตของเราถ้าเรายังไม่ใจถ่อมถ้าเรามีปัญหาบางอย่างแม้ว่าเราจะดีแล้วนะครับแต่พระเจ้าบอกว่าแชมป์ตะวันออกไม่พออยากให้เป็นแชมป์โลกพระเจ้าจะสอนเราเอลีฮูเพื่อนคนที่4ได้เตือนว่าโยบพระเจ้าสูงส่งเกินกว่าที่เราจะเอื้อมเลยพระเจ้าสูงมากเลยคำถามคือว่าโยบเป็นคนชอบธรรมจริงหรือเปล่าที่เขาคุยกันตั้งแต่ต้นเป็นคนชอบธรรมครับเป็นคนชอบธรรมของตะวันออกแต่พระเจ้ายังไม่พอใจแค่นี้พระเจ้าต้องการให้เป็นคนชอบธรรมของตะวันตกของเหนือของใต้และของโลกนี้พระเจ้าจึงต้องให้ซาตานจัดหนักให้กับโลกบทที่38ถึงบทที่41นะครับเราไม่มีเวลาคุยกันละแต่เป็นตอนที่สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะเป็นตอนที่พระเจ้าได้คุยกับโยบพระเจ้าคุยกับโยบที่จริงแล้วพระเจ้าสูงมากไม่จำเป็นต้องมาคุยกับโยบตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่พระเจ้าถ่อมพระองค์เหลือเกินที่จะคุยกับโยบเป็นประโยคที่ละประโยคถามคำถามแต่สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าคงไว้คือไม่ตอบว่าทำไมต้องให้เกิดเรื่องนี้สิ่งที่พระเจ้าทำคือถามคำถามของโยบหรือว่าตกลงใครเป็นพระเจ้ากันแน่โยบเป็นพระเจ้าหรือพระองค์เป็นพระเจ้าถ้าโยบเป็นพระเจ้าทำแบบนี้ได้ไหมทำแบบนู้นได้ไหมสั่งดวงอาทิตย์ได้ไหมสั่งปลาได้ไหมโยบตอบไม่ได้สักประโยคนึงเลยครับไม่รู้กี่ข้อแต่ในบทที่38ถึง41นั้นตอบไม่ได้เลยเพราะอะไรโยบไม่ได้เป็นพระเจ้าในที่สุดโยบจึงยอมรับว่าใช่พระองค์คือพระเจ้าพระเจ้าถามโยบว่าเราเป็นพระเจ้าหรือเปล่าแล้วเจ้าเป็นพระเจ้าหรือเปล่าเจ้านี่คือเจ้าตัวเล็กเห็นไหมเจ้าเป็นพระเจ้าแต่ในขณะเดียวกันเพื่อน3 คนที่ต่อว่าโยบพระเจ้าก็เตือนเขาเหมือนกันเพราะว่าเราไม่พอใจเจ้าแล้วเพื่อนเจ้าด้วยนะเพราะว่าพูดถูกบางส่วนแล้วก็ปรับอารมณ์โยบหลายครั้งเอาละครับนี่คือข้อสังเกตนะครับต่อมาบทเรียนในชีวิตของเราพระเจ้าทรงให้
การอดทนผมใช้การทนทุกข์นะครับ เพื่อหล่อหลอมเราเพื่อปรับบางส่วนที่ยังไม่ค่อยดีนะให้ดียิ่งขึ้นไปอีกไม่ใช่ว่าคนดีแล้วพระเจ้าจะไม่สอนพระเจ้ายังสอนอีกสอนหนักขึ้นแล้วพระเจ้าต้องการให้เราเติบโตมากขึ้นไม่เช่นนั้นหนังสือยอห์นบทที่15ข้อ2เนี่ยที่เยซูบอกว่าต้นไหนแขนงไหนที่มีผลแล้วเนี่ยพระองค์ก็ทรงริดออกอีกเพื่อให้เกิดผลมากขึ้นนั้นพี่น้องครับพระเจ้าเมื่อเห็นว่าเราเกิดผลนะพระเจ้าจะริดเราเพื่อให้เกิดผลมากขึ้นแม้แต่พระเยซูคริสต์พระองค์ก็ยังคงต้องยอมนะเรียนรู้เชื่อฟังจนถึงความมรณะแม้ว่าพระองค์เป็นบุตรของพระเจ้าในหนังสือฮีบรูบทที่6ข้อ3ว่าถ้าพระเจ้าจะทรงโปรดอนุญาตเราก็จะได้ก้าวหน้าไปอย่างนี้บางทีเราไม่อยากก้าวหน้าแบบนี้เราแค่นี้พอแล้วนะแต่ถ้าลองแค่นี้พอแล้วไม่เอาแล้วแต่พระเจ้าไม่พอใจแค่นี้พระเจ้าต้องการให้เราเจอกับคนที่เก่งขึ้นหรือการทดลองที่หนักขึ้นพี่น้องเคยเล่นหมากรุกไหมครับผมชอบเล่นหมากรุกสมัยก่อนเนี่ยผมเล่นหมากรุกก็เล่นกับพี่ชายผมอายุมากกว่าโตเกิดก่อนเพราะนั้นเนี่ยเขาสมองเขาดีกว่าผมนะเขาเล่นหมากรุกเขาชนะผมทุกทีเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเริ่มกินตัวหมากรุกผมเกินผมท้อใจผมไม่อยากเล่นต่อนะกินม้าผมเป็นตัวนึงกินควีนเป็นตัวนึงผมรู้สึกไม่อยากเล่นละแล้วผมก็จะบอกว่าไม่เอาละแต่พ่อผมจะเดินดูอยู่ข้างๆพอผมเริ่มเสียหรือเริ่มตัวหายไปบางตัวขาดทุนพ่อผมจะเริ่มนั่งอยู่ข้างๆแล้วก็ชี้บอกว่าครั้งต่อไปลองเอาตัวนี้เดินไปตรงนั้นดูสิเพียงพ่อผมชี้แค่2-3 ก้าวเท่านั้นเองครับมากระดานพลิกผันครับพี่ชายผมเริ่มคิดหนักมากขึ้นเพราะอะไรครับพระเจ้าคือผู้เชี่ยวชาญพระองค์ทรงชำนาญในทุกเรื่องแม้ว่าเราจะรู้สึกท้อใจไม่อยากเดินต่อแล้วขาดทุนไม่เอาแต่เมื่อนั้นเองพระเจ้าจะมาใกล้ๆเราและจะเริ่มชี้ให้มากขึ้นแต่ถ้าเรายังเดินสบายๆไม่ฟังพระเจ้าก็ยังให้เราเดินไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะสำนึกว่าไม่ไหวแล้วพระองค์ก็จะเริ่มชี้ให้เราชีวิตเราทุกวันนี้เราต้องเดินหมากรุกกับซาตานพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นห่วงและทรงอยู่ข้างๆถ้าเราฟังพระองค์แนะนำว่าเราจะเดินทางไหนเราจะชนะถ้าเราเดินเองยากหน่อยนะครับโยบขณะนี้เนี่ยโยบมาถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่ายอมรับว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าและโยบไม่ใช่พระเจ้ายอมรับว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างเพราะนั้นพระองค์ทรงทำอะไรก็ได้เราต้องยอมรับทุกอย่างบางคนสูญเสียครับเมื่อฟังข่าวบ้านน้ำท่วมสุดเข่าสุดบางคนก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อแต่รู้ว่าตรงนี้มันระดับคอแล้วเดินต่อไปข้างหน้าไม่รู้จะยังไงต่อแต่เราต้องยอมรับในส่วนนั้นโยบได้ยอมรับอำนาจของพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างพระองค์ทรงทำได้ทุกอย่างเราไม่มีสิทธิ์ที่จะบ่นเลยและประการที่2คือโยบต้องยอมรับพระประสงค์ของพระเจ้าว่าที่พระองค์ให้เกิดเหตุการณ์นั้นเพื่ออะไรไม่จำเป็นต้องอธิบายไม่จำเป็นต้องให้พระเจ้าอธิบายว่าทำไมต้องเกิดแบบนี้และแบบนั้นเราไม่มีในฐานะที่พระเจ้าจะต้องอธิบายเราฟังแต่ว่าหน้าที่เราคือยอมรับในพระประสงค์ของพระเจ้าว่าพระองค์ทรงให้อนุญาตให้เกิดขึ้นแล้วก็เพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างซึ่งเราจะต้องเข้าใจในอนาคตเองในที่สุดโยบบอกว่าในข้อ5ที่42ข้อ5ข้าพระองค์เคยได้ยินพระองค์ด้วยหูแต่วันนี้ตาของข้าพระองค์เห็นพระองค์แล้วเข้าใจแจ่มแจ้งเลยพวกเราฟังเทศนามาเยอะมากเราได้ยินเรื่องพระเจ้าด้วยหูเยอะมากเลยแต่สักวันหนึ่งหรือเวลาหนึ่งพระเจ้าจะให้เราเป็นโยบคือเราจะเข้าใจอย่างชัดเจนเหมือนเห็นด้วยตาเลยเห็นหมดและโยบได้เรียนรู้อันหนึ่งคือเรื่องความถ่อมใจความดีของโยบนั้นความชอบธรรมของโยบนั้นดีแล้วเป็นหนึ่งแล้วในตะวันออกแต่พระเจ้าต้องการให้โยบถ่อมใจมากขึ้นสุดท้ายครับเรื่องของรางวัลจากพระเจ้ารางวัลของพระเจ้ารอคอยเราอยู่แล้วรางวัลของพระเจ้ามาตอนไหนครับ
เมื่อตอนที่โยบถ่อมใจเมื่อตอนที่โยบอธิษฐานเผื่อเพื่อนของเขาที่ต่อว่าเขาปรักปรำเขารางวัลของพระเจ้าจะมาเมื่อโยบได้เรียนรู้ในบทเรียนที่พระเจ้าต้องการให้เรียนรู้ในยามที่เราลำบากยังอธิษฐานเผื่อคนที่เขี่ยวเข็นเราได้ไหมมีหลายคนโดนเขาเรียกว่าโดนขโมยอันนี้ออกจากบ้านแต่ว่าที่บ้านโดนงั้นเราจะอธิษฐานเผื่อเขาไหวไหมมีบางคนเอาเปรียบครับค่ามอเตอร์ไซค์จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งหรือค่าเรือคิดที500 บาท1,000ก็มีเพื่อนๆกำลังลำบากแต่เขาคิดค่าโดยสารแพงสุดขีดเราจะอธิษฐานเผื่อเขาไหวไหมครับถ้าเราทำได้พระเจ้าอวยพรจากเดิมมีลูก12ตอนนี้ก็มีลูกบวกกับลูกสาวสวยนะครับจากแกะ 7,000 คราวนี้เป็น 12,000 ปูด 3,000 เป็น 6,000 วัว 500 เป็น 1,000 ลา 5,000 เป็นลา 500 เป็น 1,000 เหมือนกันเขียนผิดนะครับไม่ใช่ลดลงนะเพิ่มขึ้น2 เท่าสรุปง่ายๆคือ2 เท่าพวกเราก็จะเป็น2 เท่าเหมือนกันนะครับเราจะมีบ้าน2 หลังครับหลังแรกคือหลังปัจจุบันเนี่ยที่ถูกน้ำท่วมอีกหลังคือหลังใหม่นะครับเป็น2 หลังครับก่อนจะจบนะครับผมมีเรื่องของนักเทศน์คนหนึ่งเขาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเขาเพิ่งไปรับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรแห่งหนึ่งนะครับเพิ่งไปรับงานแล้วงานก็เป็นงานคริสตจักรที่หนักเพราะว่าเขาเพิ่งเข้าไปรับใช้แต่ในเวลานั้นเองครับเขาถูกการทดลองอย่างหนักเหมือนกันพ่อของเขาเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งและเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายส่วนภรรยาของเขาเนี่ยก็เจ็บท้องก็ท้องใกล้ๆจะคลอด2 อย่างมาใกล้ๆกันนะพ่ออยู่ต่างจังหวัดป่วยหนักเป็นมะเร็งภรรยาอยู่กรุงเทพก็ตั้งครรภ์แก่แล้วใกล้ๆจะคลอดงานตัวเองก็เพิ่งรับงานของคริสตจักรมัน3 อย่างมันเข้ามาประดังกันดูเหมือนเป็นการทดลองที่หนักเขาอธิษฐานกับพระเจ้าว่าจะทำยังไงกับการทดลองแบบนี้พร้อมๆกันแบบนี้เขาจะรับยังไงศึกหนัก3 ด้านพร้อมๆกันหลังจากที่เขาอธิษฐานแล้วพระเจ้าให้คำตอบกับเขาทางคริสตจักรบอกว่าเรื่องงานในคริสตจักรนั้นไม่ต้องห่วงพวกเรารับกันได้ขอให้อาจารย์ไปดูแลคุณพ่อให้ดีแล้วกันคุณพ่อที่อยู่ต่างจังหวัดยอมย้ายเข้ามากรุงเทพทำให้ศิษยาภิบาลคนนี้เขาสามารถที่ดูแลพ่อได้ด้วยแล้วก็ดูแลภรรยาได้ด้วยไม่ต้องเป็น2 ฝั่ง 2 ฝ่ายถัดมาเมื่อพ่อเขาย้ายมาอยู่กรุงเทพนะก็บรรดาพี่น้องในคริสตจักรก็ไปเยี่ยมเขาไปเยี่ยมพ่อเขาเยี่ยมไปเยี่ยมมาจนรู้จักคุ้นเคยเดิมพ่อเขาไม่ได้เชื่อพระเจ้าครับนี่คือปัญหาหนึ่งแต่หลังจากที่พี่น้องไปเยี่ยมบ่อยๆครับพ่อเขามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ญาติพี่น้องกันทำไมมาเยี่ยมเรามากกว่าคนที่เป็นญาติตัวเราเองซะอีกตอนหลังคุณพ่อรับเชื่อส่วนภรรยานั้นเราแก่ใกล้แต่ท้องแก่ใกล้คลอดเขาก็กังวลว่าจะไปคลอดที่ไหนก็กังวลว่าจะไปเจอใครช่างบังเอิญเหลือเกินแต่ไม่ใช่บังเอิญพระเจ้านำเขาครับมาเจอผมไม่รู้เรื่องราวของครอบครัวนี้แหละเขาบอกว่าเขาที่ช้าว่าอยากจะเจอหมอพิเศษสักคนแล้วเขาก็มาที่โรงพยาบาลในโรงพยาบาลนะครับมีอยู่5 วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ผมออกแค่1 วันใน 5นั่นคือโอกาสที่เจอผม1 ใน 5และใน1 วันที่ออกนั้นมีอยู่10 ห้องผมจะอยู่แค่ห้อง1 ใน 10นั่นเองนั้นโอกาสที่จะเจอผม1 ใน 50แต่ภรรยาคนนี้เดินเข้ามาแล้วเข้าในห้องผมพอดีแล้วผมก็เปิดประวัติของเขาเป็นคริสต์ผมก็ถามว่าเป็นคริสเตียนหรือเปล่าเขาบอกเป็นผมอยู่ที่จังไหนเขาบอกชื่อที่จังนั้นแล้วหมอเป็นคริสต์ด้วยหรอเป็นโอ้ขอบคุณพระเจ้าเนี่ยที่ฐานทั้งวันเลยเนี่ยอยากจะเจอหมอคริสเตียนทุกคนก็เลยได้ดูแลกันมาแล้วก็เลยได้ทราบถึงปัญหาในครอบครัวเขาว่ามีปัญหาแบบนี้และในสุดครับภรรยาเขาก็คลอดโดยปลอดภัยแล้วก็คุณพ่อเขาเนี่ยที่ป่วยเป็นมะเร็งก็มีโอกาสได้ดูหน้าหลานด้วยแต่หลังจากนี้คุณพ่อก็เสียชีวิต
แต่ก่อนเสียชีวิตคุณพ่อกลับใจในงานศพนั้นคุณแม่ของอาจารย์ที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับก็กลับใจแล้วในงานเผาญาติพี่น้องเขาบางคนก็กลับใจอีกพี่น้องครับปัญหาที่เกิดขึ้นมาลุมมาตุ้มเนี่ยมันกลับเป็นพระพรถ้าเรายอมรับในสภาพนั้นยอมรับว่าโอเคพระองค์ทรงให้พ่อข้าพระองค์ป่วยหนักเป็นมะเร็งพระองค์ทรงให้ภรรยาท้องแก่จะคลอดอยู่นี่แหละแล้วพระองค์ทรงให้งานหนักของคริสตจักรกำลังเข้ามารับขอพระองค์ทรงนำไปเถิดแล้วเมื่อนั้นครับพระเจ้าจะเปิดทางพระเจ้าจะชี้เห็นว่ามันมีดียังไงที่ซ่อนอยู่ในนี้แผนการของพระเจ้าเป็นอย่างไรในนั้นดีไหมครับพ่อมาเชื่อพระเจ้าแม่ก็มาเชื่อพระเจ้าญาติก็มาเชื่อพระเจ้าดียิ่งกว่าดีเลยดีกว่าเมื่อตอนที่เขายังไม่เป็นคริสเตียนดีกว่าตอนที่เขายังไม่เป็นมะเร็งด้วยซ้ำไปขอบคุณพระเจ้าสำหรับเรื่องนี้เพราะนั้นพี่น้องครับมันง่ายนะครับหลวงพ่อจิตปัทการบอกว่าชีวิตเหมือนเรือน้อยล่องลอยอยู่ต้องต่อสู้แรงลมผสมคลื่นเป็นการง่ายยิ้มได้ไม่ต้องฝืนเมื่อชีพชื่นเหมือนบรรเลงเพลงสวรรค์ก็คือว่าง่ายที่เราจะยิ้มเมื่อเวลาไม่มีเรื่องอะไรไม่มีความทุกข์ร้อนมันง่ายที่จะยิ้มแต่คนที่ควรชมนิยมกันต้องใจมั่นยิ้มได้เมื่อภัยมาคริสเตียนที่แท้จริงเมื่อเขาเจอกับความลำบากเขายิ้มได้ไม่กลัวภัยมีภัยก็จัดการกับมันมีจระเข้ก็มัดปากมันกลัวอะไรมันใช่ไหมครับเพราะนั้นคริสเตียนที่จะยิ้มได้ก็คือคนที่มั่นใจว่าคนที่อนุญาตให้ภัยพิบัติมาถึงเรานั้นไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นพระเจ้าพระบิดาของเราเองและในเวลานั้นพระองค์จะทรงมีทางรอดให้กับเราด้วยพระองค์ทรงมีพระพรให้กับพวกเราแต่นี้ให้เราร่วมใจกันที่ชันตรงศีรษะแล้วจะเลือกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหรือกำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามภัยพิบัติความสูญเสียให้เราสามารถก้าวผ่านสิ่งเหล่านั้นให้เราได้พระพรที่พระองค์ทรงเตรียมให้เราพระพรที่รออยู่เมื่อเราเข้าใจในน้ำพระทัยของพระองค์จะมีทางด้วยกันข้าแต่พระเจ้าผู้สูงสุดพระองค์ทรงมีน้ำพระทัยที่ดีสำหรับพวกเราทุกคนพระองค์ทรงพูดคุยเรื่องของเราบนสวรรค์พระองค์ต้องการให้เราดีขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าเราจะเป็นคนดีแล้วพระองค์ก็ต้องการให้ดีมากขึ้นไปอีกแต่สิ่งสำคัญบทเรียนสำคัญคือพระองค์ต้องการให้เราถ่อมใจพระองค์ไม่ต้องการให้เราคิดว่าเราสมบูรณ์แบบแล้วพระองค์ต้องการให้เราเรียนรู้มากยิ่งขึ้นพระองค์ต้องการให้เรายอมรับพระองค์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าเราคือผู้ถูกสร้างเราต้องยอมรับน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดให้เราเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เราเชื่อว่าพระองค์จะทรงประทานพระพรเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้กับโยบมากมายแต่เกิดต่อให้เรายิ้มได้เมื่อมีภัยพิบัติเพราะเรามั่นใจว่าพระองค์ทรงอยู่และภัยพิบัตินั้นและพระองค์ทรงมีน้ำพระทัยที่ดีสำหรับพวกเราทุกคนเราฝากพี่น้องพวกเราทุกคนในพระหัตถ์ของพระองค์ที่พระหัตถ์ของพระองค์จะทรงปกป้องพระหัตถ์ของพระองค์จะทรงพร้อมที่จะอวยพรเมื่อเวลามาถึงขอพระองค์ทรงประคับประคองพวกเราทุกคนให้ผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปได้ฝากไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า